ทำไมแมวถึงชอบปีนไปที่สูงๆมาจากเหตุผลข้อที่1นะครับก็คือสัญชาตญาณนักล่าของเขาแมวป่านะครับโดยธรรมชาติของเขาแล้วชอบขึ้นสูงเพื่อส่องเหยื่อและตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะฮะ2นะครับความสูงทำให้น้องแมวรู้สึกปลอดภัยแมวใช้ความสูงในการป้องกันตัวเองจากสัตว์นักล่าและ3นะครับการขึ้นไปที่สูงทำให้น้องแมวรู้สึกเหมือนได้ครอบครองพื้นที่ตรงนั้นทำให้น้องแมวรู้สึกเป็นเจ้าของและแสดงอำนาจเหนือแมวตัวอื่นที่อยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองแล้วน้องแมวบ้านคุณชอบปีนขึ้นที่สูงหรือเปล่าพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะสำหรับน้องแมวที่มีอาการขาอ่อนแรงแนะนำให้กินแคลเฟล็กบำรุงระบบประสาทเพิ่มน้ำไขข้อแนะนำให้กินคู่กับแอนตินอลลดปวดลดอักเสบบริเวณข้อครับ